สวัสดีครับ EQ เทเลโฟนนะครับหรือว่าช่างหนึ่งนนทบุรีนะครับวันนี้เจออีกแล้วนะครับสำหรับ iPhone 11 Pro Max นะครับอาการไม่มีสัญญาณนะครับเยอะจริงๆนะครับรุ่นนี้เสียเยอะมากนะครับตอนนี้ดูสถานะนะครับอันนี้นะครับใส่ซิมไว้นะครับมีซิมอยู่ด้านในนะครับนี่นะครับใส่ซิมเข้าไปขึ้นไม่มีบริการนะครับจะขึ้นกำลังค้นหาก่อนนะครับขึ้นกำลังค้นหาสักแป๊บหนึ่งแล้วก็จะตัดเป็นสถานะไม่มีบริการนะครับเครื่องนี้ลูกค้ามาจากบางใหญ่นะครับนนทบุรีนะครับเจอเยอะมากตอนนี้นะครับตัวนี้เดี๋ยวเรามาซ่อมกันเลยนะครับตัดหน้าจอลงมาก็จะแจ้งสถานะจากที่บอกนะครับ
ค
อันนี้หลังจากแยกบทประกอบแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาเทสอีกทีหนึ่งว่าตัวเครื่องแอคทีฟสัญญาณได้หรือยังนะครับอันนี้เป็นซิมเหมือนเดิมนะครับอันนี้ประกอบคร่าวๆก่อนนะครับอันนี้อันดับแรกที่เราสังเกตได้จากตรงนี้ก็คือสัญญาณแอคทีฟได้ปกตินะครับ 4G ทำงานปกติปัดหน้าจอลงมานะครับเพื่อจะดูข้างในอีกทีนึงเห็นไหมครับตอนนี้ระบบสัญญาณนะครับหรือว่าระบบเซลลูล่าทำงานปกตินะครับมีการค้นหาสัญญาณเจอก็จะเจอเครือข่ายถ้าใส่ซิม AS ก็จะเจอ AS นะครับถ้าใส่ D-Tag ก็จะเจอเป็น D-Tag อยู่ตรงนี้นะครับก่อนหน้านี้ก่อนซ่อมเครื่องก็จะมีอาการใส่ซิมแล้วขึ้นกำลังค้นหานะครับสักพักหนึ่งก็จะสลับเป็นสถานะไม่มีบริการก็คือเครื่องไม่เจอเครือข่ายนั่นเองนะครับอันนี้ก็ซ่อมเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาประกอบเครื่องเลยนะครับอันนี้เดี๋ยวลองเทสเครื่องระบบอื่นก่อนนะครับเสียงปกติเทสระบบเฟซได้ดีนะครับก็เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเรามาประกอบเครื่องเลย
าวกันชื้นนะครับ อันนี้ทางร้านจะไปแกะให้ทุกเครื่องหลังจากที่แกะเครื่องซ่อมนะครับตั้งแต่ iPhone 6s จนถึง iPhone 12 Pro Max นะครับ
ก็เรียบร้อยเดี๋ยวเทสเครื่องซ้ำอีกรอบหนึ่งนะครับรับสัญญาณได้ปกติ 4G 3G ทำงานปกตินะครับระบบอื่นก็ทำงานได้ปกตินะครับไม่มีผลอะไรกับระบบปลีกย่อยต่างๆกล้องทำงานปกตินะครับไม่มีหมายเลขที่คุณเรียก อันนี้ก็โทรตรวจสอบหมายเลขอีกครั้งได้ปกตินะครับก็เรียบร้อยนะครับสำหรับรุ่นนี้เจอค่อนข้างเยอะมากนะครับตอนนี้ที่เป็น iPhone 11 Pro Max 11 Pro ก็เริ่มเจอนะครับใช้อยู่ดีๆแล้วก็สัญญาณหายขึ้นไม่มีบริการส่วนมากเครื่องไม่หล่นไม่โดนน้ำนะครับจากที่ซ่อมมาค่อนข้างเยอะพอสมควรทุกเครื่องที่ลูกค้าเอามาแจ้งซ่อมไม่มีร่องรอยการหล่นนะครับหรือว่าโดนความชื้นเพราะว่าตัวเมนบอร์ดไม่กระดาษเทสชื้นไม่เปลี่ยนสถานะนะครับส่วนมากจะเป็นเองจะเป็นกับเครื่องที่อายุการใช้งานครบ1 ปี1 ปี 2 เดือน1 ปี 3 เดือนแล้วแต่นะครับคิดว่าอาการนี้น่าจะเสียค่อนข้างเยอะในรุ่น iPhone 11 Pro Max นะครับอันนี้ก็สำหรับลูกค้าที่เครื่องมีปัญหาทางร้านรับซ่อมนะครับไม่ต้องทิ้งเครื่องข้ามวันขึ้นอยู่กับคิวงานก่อนหน้านะครับก็ส่วนมากก็รอรับได้เลยนะครับไม่เกิน2 ชั่วโมงมีประกันหลังซ่อมนะครับสำหรับ 11 Pro Max ถ้าเข้าศูนย์ในกรณีเครื่องหมดประกันแล้วนะครับศูนย์จะเคลมเครื่องใหม่นะครับประมาณ 20,000 30,000 ราคาค่อนข้างสูงไอ้นี้ที่ร้านซ่อมไม่ถึงหมื่นนะครับก็ไม่แพงแล้วก็ไม่ถูกจนเกินไปนะครับก็อยู่ในเรทราคาที่ไม่สูงมากพูดง่ายๆก็ประหยัดกว่าการเคลมเครื่องใหม่หลายเท่านะครับอันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ iPhone 11 Pro Max ไม่มีบริการนะครับหรือว่าขึ้นกำลังค้นหาสวัสดีครับ